ทดสอบดึงโหลดกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่องหลังจากซ่อมเสร็จ เครื่องลำดับที่ 26 ปี 2024 เลข Serial Number ลงท้าย 0189 ทดสอบรันกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง เครื่องสามารถรันและทำงานได้ปกติ